อุ้ยไฟโอ้โหปิดข้างตัวไหมเนี่ยกำลัง10 เมตรเออใหญ่หลังเลยเดินหลังแล้วเดินเอ้ยไม่ยอมมาแล้วมันแย่ได้ไม่หักกระหกอ่ะแตกเลยเหรอแดดก็ไม่ออกมาเรื่อยมาตาไปหน้านู่นเลยเดี๋ยวดุดเลยครับนี่ไม่ถ่ายรูปเลยนะถ่ายเขาจับใส่กระสอบเดียวเลยนะจับใส่สอบเลยอ่ะยังวิ่งกันเนี่ยก็น่าหนีกลัวอยู่เนี่ยติดฟังแล้วมั้งเนี่ยไปท้ายเรือเดียวสามคันนี้ตัวเดียวมาแล้วเนี่ยเออวิ่งอยู่มาโอ้ยักษ์ถึงเน็ตไหมครับโทนอุ้ยมาหัวดิเฮ้ยพอได้ปั๊มขนาดเป็นไงขนาดโดนไม่โดนโอ้ขึ้น